นี่จะมาอธิบายเรื่องคำว่า I love you กับ love you ต่างกันจังใดซึ่งว่าหลายคนบอกหักแฟนเรื่องอย่างต่างบอกว่า I love you และอันนะแฟนตัวเองก็บอกมาว่า love you too ที่จริงแล้วมันบ่ได้หมายความว่าหักเส้นกันเด้อที่จริงแล้วภาษาอังกฤษต่างประเทศมันจะบอกว่าสมมติบอกหักใครคนนึง I love you และอีกคนนึงบอกว่า love you too มันแปลว่าเจ้าก็ควรหักเจ้าเส้นกันเด้อหรือว่าคำที่ถูกที่สุดละแมน I love you tooต่อไปนี้ให้ใช้ว่า I love you too คันใช้ว่า love you too บ่ถูกเด้อมีแฟนต่างประเทศบอกว่า love you too ผิดกันแน่นอนเนาะโอเคขอสิยกตัวอย่างให้เบิ่งแฟนคนนี้บอกว่า I love you และเจ้าก็บอกว่า love you too บัดนี้เรามาแปลแล้วข่อยฮักเจ้านี่แปลแล้วเจ้าก็ฮักเจ้าเส้นกันเด้อฮักตัวเองเส้นกันเด้อแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นบอกให้ผู้ชายคนนั้นฮักตนเองเด้อเราได้บอกว่าให้หักเรานำต่อไปนี้ให้ใส่คำว่า I love you I love you too เนาะเขาต้องมี I มาทางหน้าเสมอโอเค thank you